คิด DIY วันนี้มีไอเดียขนมใกล้ตัวอย่างป๊อกกี้มาฝากค่ะ เราจะเปลี่ยนโฉมป๊อกกี้ให้เป็นโดโมะคุง ไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจากละลายช็อกโกแลตเตรียมเอาไว้นะคะ แล้วก็นำช็อกโกแลตมาทาที่ป๊อกกี้นะคะนำป๊อกกี้อีกแท่งหนึ่งมาวางติดกันทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะเราจะใช้ป๊อกกี้ประมาณ 10-12 แท่งค่ะแล้วเราก็จะได้ป๊อกกี้เป็นแพรแบบนี้ค่ะรอให้ช็อกโกแลตเซตตัวแป๊บหนึ่งพอเช็คจนแน่ใจแล้วนะคะว่าป๊อกกี้ติดกันดีก็นำแยมสตรอเบอรี่มาทาเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะทีนี้ก็ติดมัชเมลโล่ที่เราตัดเป็นชิ้นสามเหลี่ยมเอาไว้นะคะทำเป็นฟันของโดโมะคุงนั่นเองเติมตาของโดโมะด้วยช็อกโกแลตชิพค่ะเรียบร้อยค่ะแค่นี้เราก็เปลี่ยนโฉมป๊อกกี้ให้กลายเป็นโดโมะคุงได้แล้วน้องๆลองทำดูนะคะไม่ยากเลยครั้งหน้า Kids DIY จะมีเมนูไหนมาให้สนุกกันอีกนะคะกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ